ทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังอยู่ในทริปหน้าฝนที่มวกเหล็กสระบุรีครับกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่โดดเด่นมากๆของ Royal Alloy ครับแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวขอไปจิบกาแฟพักเบรกแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถึงรถรุ่นนี้ว่ามีความน่าสนใจตรงไหนบ้างครับรับรองว่าครบถ้วนอีกแน่นอนทุกคนครับตลาดสกูตเตอร์ประเทศไทยนั้นเรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างต่อเนื่องครับแล้วก็แบรนด์ที่มีความต่อเนื่องมากๆในการผลิตรถในสไตล์นี้มาขายก็คือ Royal Alloy นั่นเองครับแบรนด์นี้เป็นแบรนด์สัญชาติอังกฤษครับจดทะเบียนการค้าที่อังกฤษครับแล้วก็มีโรงงานประกอบอยู่ที่ประเทศไทยนั่นเองครับสำหรับโมเดลใหม่นะ2023 GP 150 4 วาล์วรุ่นนี้ครับมีความโดดเด่นมากๆในเรื่องของมิติและก็ดีไซน์ครับรถคันนี้ได้ถูกพัฒนาเรื่องของบอดี้และก็มิติให้มีความเพรียวบางเบามากกว่าเดิมนั่นเองครับอย่างแรกที่อยากเล่าเลยนะฝาครอบข้างทั้ง2ฝั่งที่อยู่ใต้ขาเราเนี่ยมันมีความแคบลงอย่างชัดเจนครับสิ่งนี้ส่งผลต่อการนั่งคล่อมของคนร่างเล็กทำให้ขี่รถรุ่นนี้ได้ง่ายขึ้นเมื่อรวมกับความสูงเบาะที่ลดลงมาเหลือแค่750มิลลิเมตรนั่นเองครับน้ำหนักของตัวรถนั้นเหลือแค่122กิโลกรัมก็คือเป็นน้ำหนักที่เติมน้ำมันเต็มแล้วนะพร้อมขี่อีกหนึ่งอย่างก็คือช่วงแฮนด์ที่มีความแคบ670มิลลิเมตรเมื่อเราขึ้นไปคล่อมแล้วเนี่ยวิ่งเข้าไปจอดในจุดจอดเนี่ยสามารถลงขาทั้งสองข้างได้ค่อนข้างเยอะเลยอันนี้ง่ายมากเนื้อเบาะเขาก็ปาดให้มีความแบนนะครับเรียกว่าสรีระของ New Model GP 150 ครั้งนี้นะโคเวอร์การใช้งานได้อย่างกว้างขึ้นสรีระเอเชียอย่างเรานี้สบายมากๆครับการขับขี่ใช้งานช่วงแรกแบบในเมืองเต็มๆเนี่ยพบว่ารถรุ่นนี้มีความคล่องตัวสูงครับการมุดซอกแซกไปตามการจราจรผ่านการจราจรที่ต้องมีการเร่งแซงและปะทะลมเนี่ยบาลานซ์รถก็ถือว่าดีขึ้นนะครับประเด็นถัดมาครับเพื่อนๆครับ Royal Alloy GP 150เวอร์ชั่นใหม่2023เนี่ยเขามีการใส่ใจเรื่องของความงามของรถมาอย่างครบถ้วนครับกระจกมองข้างนะสังเกตว่าเป็นแบบโครเมียมมาแล้วครับตัวขอบคิ้วต่างๆมีการเดินโครเมียมเรื่องของสีสันที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของ GP 150เวอร์ชันใหม่4วาล์วนะครับปี2023คันนี้การออกแบบให้บอดี้นั้นมีความสวยงามแมทกลมกลืนไปทุกๆจุดเลยครับตัวโชคอัพนะครับเป็นสีเหลืองวงล้อเป็นสีทองครับกลมกลืนไปกับรถได้อย่างพอเหมาะพอดีการที่ใช้อะคริลิกใสเป็นแผ่นครอบข้างเนี่ยก็ทำให้โชว์ความงามเหล่านี้ได้อย่างครบถ้วนนั่นเองครับบอกนิดนึงนะถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของรถคันนี้ผมจะหาไฟ LED สวยๆมาเดินข้างในแล้วเวลาขี่กลางคืนมันจะเด่นมากๆเลยครับการที่เขาทำอะคริลิกใสมาครอบเนี่ยทำให้สามารถโชว์งานเฟรมนะครับแล้วก็งานคาร์บอนตรงกรองอากาศเนี่ยให้มีความโดดเด่นมากขึ้นนะในเรื่องของคาแรคเตอร์เครื่องยนต์นะครับจะพูดครึ่งหนึ่งให้ฟังก่อนก็คือการใช้งานในเมืองช่วงแรกเนี่ยผมใช้งานรุ่นนี้ในสภาพจราจรที่ค่อนข้างจะหนาแน่นแต่ว่าเราต้องมีช่วงที่ต้องชูดคันเร่งตรงนี้รถมีการตอบสนองที่ค่อนข้างจะน่าพอใจครับผมรอบต้นนั้นไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่นักแต่กลางและปลายของเขาเนี่ยถือว่ามีให้เล่นครบถ้วนครับเครื่องยนต์4วาล์วบล็อกใหม่นี่ก็ตอบโจทย์การใช้งานตรงนี้ได้ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับส่วนการเดินทางไกลการเร่งแซงรถใหญ่เพื่อนร่วมทางนะครับหรือการเดินคันเร่งเพื่อทำความเร็วเพิ่มความสนุกของการขับขี่เนี่ยรถรุ่นนี้ตอบสนองได้อย่างตรงโจทย์ตรงใจบนพื้นฐานของคาแรคเตอร์รถในแนวคลาสสิกแบบนี้นะกำลังเครื่องยนต์ที่มีนี้ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานคนที่เป็นสายทริปสายเที่ยวก็สามารถพามาเดินทางท่องเที่ยวได้อย่างพอเหมาะพอดีนะครับอะไรก็ตามครับ GP 150 4วาล์ว2023คันนี้มีดีใน
เรื่องเครื่องยนต์และก็มิติอย่างชัดเจนครับผมยังมีเส้นทางที่ต้องพารถคันนี้ไปเดินทางท่องเที่ยวเดี๋ยวมีประเด็นที่เหลือมาฝากเพื่อนๆอย่างครบถ้วนอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้ขอกินกาแฟกับขนมก่อนเติมพลังนิดนึงครับเดี๋ยวมาดูกันต่อว่ารถรุ่นนี้จะพาผมไปถึงไหนครับไปเลยฮะทุกคนครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ผมก็อยู่ที่จุดหมายปลายทางของการขับขี่ทริปนี้นะครับผมจนถึงตรงนี้ก็มีข้อมูลของ New GP 150 ปี 2023 คันนี้มาบอกเล่าอย่างครบถ้วนครับไปชมกันเลยว่ามีอะไรบ้างครับมาถึงตรงนี้ก็ข้อมูลที่อยากจะเล่าเพิ่มเติมจากช่วงแรกก็คือเรื่องของช่วงล่างนั่นเองครับช่วงล่างของ New GP 150เวอร์ชั่นใหม่คันนี้ฮะก็เป็นช่วงล่างที่เรียกว่าจัดเต็มมาให้เลยนะครับด้านหน้าเป็นโชคสปริงคู่ปรับพิโลดได้ด้านหลังก็เป็นโชคสปริงคู่ปรับพิโลดได้เช่นเดียวกันครับเซตติ้งเดิมๆที่โรงงานเซตมาให้เนี่ยขับขี่ออกทริปวันนี้ผ่านทุกสภาพทางเลยไม่ว่าจะเป็นโค้งแคบๆโค้งกว้างไฮสปีดแล้วก็สภาพทางขรุขระต่างๆครับปรากฏว่าด้วยพื้นฐานของความเป็นเรโทรสกูตเตอร์ช่วงล่างของ New GP 150 คันนี้นะทำได้ดีมากๆครับเมื่อเทียบกับฟีลลิ่งของรถแบบนี้นะถือว่าทำให้การขับขี่นั้นมั่นใจมากขึ้นสิ่งที่เชื่อมโยงกันกับเรื่องช่วงล่างก็คือการที่ Royal Alloy เขาเลือกยางที่เป็นยางคุณภาพดีใส่ติดรถมาให้เลยครับวงล้อหน้านะครับ110/70/12ล้อหลัง120/70/12เนี่ยให้ยาง Pirelli มาเป็นอุปกรณ์สแตนดาร์ดเลยครับอันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยก็สามารถรองรับการขับขี่เส้นทางสภาพน้ำเปียกฝนก็ได้นะครับการเลี้ยวโค้งวันนี้เราตั้งใจมาเลยมาเที่ยวธรรมชาติเพื่อจะดูฟีลลิ่งของการเลี้ยวเนี่ยถือว่าสอบผ่านอย่างแน่นอนครับอย่างนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งออปชั่นของ GP 150 คันใหม่นี้ที่รองรับการใช้งานได้อย่างเหมาะสมเลยครับการขับขี่เดินทางวันนี้ยังมีเรื่องของฟีลลิ่งที่เราสังเกตว่าเบาะก็จะหุ้มมาแบบวินเทจนะครับพอขับขี่ทางไกลแล้วเนี่ยเบาะที่เห็นเนี่ยนุ่มสบายดีเกินคาดเลยท่านั่งของเขาเนี่ยมีความสบายไม่เมื่อยครับการปรับท่านั่งต่ำลงมาการชันเข่ากับการยืดมือจับแฮนด์เนี่ยพอขี่ทางไกลแล้วเนี่ยมันช่วยลดความเมื่อยล้าได้ค่อนข้างจะโอเคเลยอันนี้ถือว่าเป็นการพัฒนาที่เพิ่มเข้ามาและทำให้สายขี่ทริปเนี่ยขี่คันนี้แล้วก็สบายมากขึ้นนั่นเองครับอีกอย่างนึงนะครับสังเกตที่ด้านหลังจะมีตัวตะแกรงท้ายที่ไว้สำหรับแพ็คสัมภาระหรือว่าติดตั้งกระเป๋าตรงรุ่นของ Royal Alloy ได้อย่างง่ายดายเช่นเดียวกันครับอันนี้เป็นออปชันที่เสริมเข้ามาเพื่อให้การเดินทางสะดวกมากขึ้นนั่นเองสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เราคาดหวังต่อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัย Royal Alloy GP 150 คันนี้ระบบเบรกดิสเบรกหน้าหลังเลยครับแล้วก็ยังเป็น ABS แบบ2 Channel มาให้ด้วยครับถือว่าเขาใส่ใจปรับปรุงพัฒนาความปลอดภัยมาได้อย่างตรงโจทย์
ของผู้ใช้เลยครับทดลองใช้แล้วถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานของเบรก ABS ยุคปัจจุบันครับฟังก์ชันอันดับต่อมาหน้าจอดิจิตอลแบบ TFT จอสีครับจอดิจิตอลตัวนี้ครับสามารถเซตติ้งด้วยการทัชสกรีนนั่นเองนะครับสามารถปรับเซตทริปได้นะครับแล้วก็เลือกดูค่าต่างๆเนี่ยได้ทั้งแบบไมล์ก็ได้หรือจะดูแบบกิโลเมตรก็ได้มีมาตรวัดน้ำมันที่ชัดเจนนะครับวัดโวลต์ที่ชัดเจนแล้วมีแถบวัดรอบที่มองเห็นง่ายด้วยข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากคือเมื่อใส่แว่นกันแดดแบบนี้นะครับยังมองหน้าจอของ New GP 150ได้อย่างชัดเจนด้วยเรื่องฟังก์ชันนะครับยังมีเรื่องของเกตหน้าครับที่สามารถไขกุญแจเปิดออกมาแล้วมีช่องสำหรับการเก็บสัมภาระเล็กๆนะครับใส่เป๋าตังค์ได้นะครับใส่แว่นตาต่างๆได้หมดเลยนะครับเรื่องสำคัญในเรื่องพละกำลังนั่นเองผมพูดไปนิดนึงแล้วตอนต้น New GP 150 2023ครับใช้เครื่องยนต์พิกัด150 cc แบบ4วาล์วครับแล้วก็ใช้หัวฉีดเดียวไฟระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเป็นเสื้อลมนะครับพละกำลังที่สัมผัสได้การเร่งต่างๆเนี่ยเขาก็ทำได้ดีสำหรับการเดินทางไกลไม่มีอาการตื้อพละกำลังในรอบปลายเนี่ยมีเหลือเฟือให้สำหรับเร่งแซงด้วยครับแล้วก็ยังขี่สนุกในช่วงเส้นทางธรรมชาติได้ด้วยส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับไปดูตามนี้ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็มาเติมน้ำมันกลับให้กับตัว GP 150เต็มถังครับมาดูกันว่ารถคันนี้จะกินน้ำมันเท่าไหร่กันแน่ครับผมสำหรับ GP 150เขาก็มีถังน้ำมัน 10.5 ลิตรเลยครับถือว่าถังใหญ่ทีเดียวครับการเปิดถังน้ำมันก็ง่ายได้ครับเปิดบรรพับขึ้นมาครับเสียบกุญแจแล้วบิดออกมาครับแล้วก็ดึงขึ้นมาครับแค่นี้เองครับถึงเบาะเราจะเปิดง่ายแต่ฝาถังน้ำมันนั้นต้องใช้กุญแจครับผม New GP 150นะครับเวอร์ชันนี้นั้นยังมีอย่างหนึ่งที่อำนวยความสะดวกให้ก็คือตรงเก๊ะหน้าเขาจะมีพอร์ตจ่ายไฟสำหรับการชาร์จแบตนะครับเอาละทุกคนครับตอนที่เราวัดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Royal Alloy New GP 150คันนี้ก็คือเป็นช่วงที่ผมใช้ระยะทางไป 83.4 กิโลเมตรเป็นระยะทางที่เรียกว่าเราเต็มคันเร่งแทบจะตลอดเวลาครับเมื่อกี้เราเติมน้ำมันไป 2.592 นะครับอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็อยู่ที่ 32.97 ครับนี่หมายว่าถ้าคุณขี่รถคันนี้ด้วยรอบสูงตลอดเวลาอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่30กว่าๆเนี่ยก็ถือว่ารับได้นะครับผมถือว่าโอเคเลยเพราะว่าถ้าขี่แบบคนทั่วไปนะครับขี่ใช้งานทั่วไปไม่ได้ซิ่งอย่างเราทำเนี่ยก็จะได้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ประหยัดกว่านี้อีกมากครับส่วนความเร็วท็อปสปีดนะครับผมก็ลองขับขี่ดูช่วงความเร็วปลายทำได้อยู่ประมาณ 108-109 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อนๆครับรถแบบนี้คือสไตล์ Retro Scooter วิ่งได้ 108 109 110เนี่ยถือว่าสมน้ำสมเนื้อตรงกับวัตถุประสงค์ของการเลือกมาใช้แล้วนั่นเองครับ New GP 150เวอร์ชัน2023เนี่ยเขาก็ได้เสริมความปลอดภัยใส่ Side Stand Switch ครับตัดการทำงานของเครื่องยนต์ทันทีครับสำหรับRoyal Alloy GP 150เวอร์ชันใหม่ล่าสุด 2023 ครับก็มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 119,900 บาทครับแล้วก็มี4 สีให้เลือกน่าสนใจมากๆครับก็คือสามารถเปลี่ยนฝาครอบข้างอะคริลิกซื้อเป็น Accessory ได้นะครับที่ร้านผู้จำหน่ายของ Royal Alloy นั่นเองครับผมการเปลี่ยนฝาครอบข้างของ New GP 150ก็ทำได้อย่างง่ายดายใช้แค่ไขควงปากแฉก2เบอร์นะครับไขน็อต3จุดแล้วก็ถอดปลั๊กไฟท้ายสามารถทำได้อย่างง่ายดายครับสำหรับคนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสนใจโปรโมชั่นต่างๆของ Royal Alloy ก็สามารถไปติดตามได้ตามนี้เลยครับช่วงที่เปิดตัวของ New GP 150 4 วาล์วคันนี้ก็จะมีโปรโมชั่นที่หลายคนอาจจะโดนใจสำหรับผมเองครับคลิปนี้ก็เป็นอีกครั้งนึงที่เพิ่มความประทับใจต่อรถในสไตล์นี้นะครับที่ได้ลองขับขี่เขามีการปรับปรุงมีการพัฒนาแล้วก็ยังเสริมเรื่องของการตกแต่งที่ตรงใจคนใช้มากขึ้นด้วยไม่เชื่อก็ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองที่ร้านผู้จำหน่ายของ Royal Alloy ทั่วประเทศครับคราวนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe เราแล้วครับใครมีข้อสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามมาได้เพิ่มเติมครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ